คือหมากรุกที่ไม่มีตารางอะหมากรุกตารางแค่นี้คุณยังคิดกันหัวแตกเลยถูกไหมคุณลองนึกภาพว่าหมากรุกมันไม่มีตารางเลยแล้วมันขึ้น360องศาได้คือโมเดลหนึ่งตัวมันวิ่งไปไหนก็ได้ขึ้นตึกมุดใต้ดินบินมาเข้ามาทีหลังคุณสั่งทหารอย่าเพิ่งเข้าเทอร์นี้อีก10 นาทีค่อยเข้าก็ได้แล้วหมากรุกม้าเดินตัว L ควีนเดินเฉียงไอ้นี่มันต้องวัดกันเป็นนิ้วคุณเล่นไป1 ล้านเกมเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันเลยสักล้านเกมก็ได้คือจริงๆต้องบอกว่ามันไม่เหมือนกันเลยดีกว่ามินิเจอร์วอร์เกมในโลกเนี่ยมีมากมายแต่สาเหตุที่ Warhammer เนี่ยมันเป็นอันดับ1ของโลกก็เพราะว่าเนื้อเรื่องของมันเพราะฉะนั้นทุกโมเดลที่คุณเห็นทุกหัวทุกแขนทุกขาทุกปืนทุกธงทุกหน้าทุกอนูของมันเลยเนี่ยมีเนื้อเรื่องหมดเลยแล้วมีโมเดลอย่างเงี้ย 3,000 รายการแพงที่สุดเหรอเป็นโมเดลเรซินสูงประมาณนี้ตัวมันใหญ่เท่านี้เป็นสเกลที่เล่นได้จริงบนสนามรบตัวหนึ่งตกหลักแสนWarhammer เนี่ยเป็นเกมโมเดลสงครามที่ถือกำเนิดขึ้นที่ประเทศอังกฤษเมื่อ40 ปีที่แล้วหลักการของมันก็คือว่ามันมีเซตติ้งจักรวาลสงครามเป็นหลายหมื่นปีในอนาคตเนี่ยแล้วคุณก็สวมบทบาทมาสะสมกองทัพแล้วก็เล่นเกมกับเพื่อนๆในจักรวาลของ Warhammer 40K หลักการของมันก็มีก็คือ1 collect ก่อนก็คือในโมเดลมากมายมหาศาล 3,000 กว่ารายการเนี่ยคุณเลือกจะสะสมกองทัพที่คุณชอบหรือบางคนอาจจะสะสมตัวละครที่เขาชอบฮีโร่ที่เขาชอบซึ่งมันมีเยอะมากแล้วก็เอามาประกอบตามใจชอบก็ได้ไม่ชอบหัวตัวนี้สลับกับตัวนั้นไม่ชอบผ้าคลุมเปลี่ยนเป็นปีกไม่อยากถือคาถาไปถือดาบทำอะไรก็ได้ตามใจชอบเลยแล้วมันมีกฎรองรับทั้งหมดว่าไอ้ที่คุณเปลี่ยนเพื่อความสวยงามเนี่ยจะเล่นในเกมได้อย่างไร24 กองทัพในแต่ละกองทัพมีโมเดลเยอะมากเปลี่ยนอาวุธได้สัก7 แบบนี่คือ1 ตัวเองนะแล้วมีโมเดลอย่างเงี้ย 3,000 รายการเสร็จปุ๊บคุณก็เอามาเพ้นสีบางคนเขาก็เพ้นตามเนื้อเรื่องแต่บางคนเขาก็เพ้นตามใจชอบมันไม่มีกฎบังคับมันก็จะเป็นทัพที่มีแต่คุณเท่านั้นที่มีเป็นกองทัพ Unique Army ของคุณโดยเฉพาะแล้วเสร็จปุ๊บเมื่อกี้แค่เพ้นนะคุณสามารถเอากองทัพที่เพ้นนั่นนะมาจัดแสดงทำเป็นฉากในประวัติศาสตร์อะไรอย่างนี้ไม่เพียงเท่านั้นคุณยังสามารถจัดกองทัพเป็นเพลย์เอามาเล่นกับเพื่อนๆได้อีกด้วยก็คือสิ่งที่คุณเห็นอยู่ตรงหน้านี้นี่คือเกมจริงๆที่เล่นกันจริงๆนะครับผมก็คือ Warhammer 40K ครับมันเป็นเกมที่เสพติดมากความมันของมันเนี่ยคือการที่คุณได้มาเจอเพื่อนๆเอาหลังเลิกงานว่าโอเคนะโอเคแล้วเขาก็ขับรถกันมาแล้วเขาก็ยกกองทัพของเขามาหรือว่าเอากองทัพที่อยู่ในตู้นี้มาถึงปุ๊บลุยวันนี้จะสู้ไงจั่วมิชชั่นขึ้นมาป๊าบวันนี้มาระเบิดฐานโอเคได้กี่แต้ม 2,000 โอเคดีพลอยป๊าบเสร็จปุ๊บโอเคพอทวิสไงเพื่อนไอ้เหี้ยเจอฝนกรด-1โอเคได้เข้าใจไปลุยทอยใครเริ่มก่อนมึงไปลุยเล่นเสร็จปุ๊บปั๊บกูเดินเสร็จยิงมันไงกูถอยยิงเสร็จชาร์จเสร็จปุ๊บปั้งปุ๊บโดนกูฟันป๊าบมึงฟันกลับป๊าบตายทหารหนีไหมกูไม่หนีโอเคมึงหนีป่ะกูหนีอะไรอย่างงี้จบ1 ละเดินมึงเดินทำอย่างนี้5 รอบคือ1 เกมของมันมันเหมือนคุณได้เข้าไปอยู่ในสนามรบจริงๆเพราะอะไร1มันจับต้องได้คือคุณได้รู้จักกับทหารของคุณทั้งหมดเลยคุณอาจจะตั้งชื่อไอ้ป๊อตไอ้จอร์ดไอ้ทอมไอ้ทิมเบอร์ 2กูจำชื่อมึงไม่ได้มึงชื่อจอร์ดแล้วกันแล้วคุณก็เอาเขาไปอยู่ในสนามรบแล้วมันจะมีเนื้อเรื่องทุกครั้งเช่นคุณบุกไปถึงไหมเฮ้ยแล้วแบบศัตรูมันมาตลบหลังแล้วจอร์ดมันจะรอดไหมเนี่ยแล้วทุกเกมคือเหมือนหนัง1 เรื่อง4 ชั่วโมงของประสบการณ์ที่คุณได้เอาไหวพริบวัดกับเพื่อนสนามที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้ปกติมาตรฐานเลยเนี่ยคือ6x4 ฟุต6x4 ฟุตนี่คือมีความเป็นไปได้ที่แบบนับล้านรูปแบบเพราะอะไรแค่หมากรุกตารางแค่นี้คุณยังคิดกันหัวแตกเลยถูกไหมคุณลองนึกภาพว่าหมากรุกมันไม่มีตารางเลยแล้วมันขึ้น360องศาได้คือโมเดล1 ตัวมันวิ่งไปไหนก็ได้ขึ้นตึกมุดใต้ดินบินมาเข้ามาทีหลังคุณสั่งทหารอย่าเพิ่งเข้าเทอร์นี้อีก10 นาทีค่อยเข้าก็ได้เพราะฉะนั้นความเป็นไปได้ของกลยุทธ์มันไร้ขีดจำกัดมากเลยมันคือหมากรุกที่ไม่มีตารางแล้วหมากรุกที่ม้าเดินตัว L ควีนเดินเฉียงไอ้นี่มันต้องวัดกันเป็นนิ้วคุณเล่นไป1 ล้านเกมเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันเลยสักล้านเกมก็ได้คือจริงๆต้องบอกว่ามันไม่เหมือนกันเลยดีกว่าและนี่คือความสนุกของ Warhammer ครับมินิเจอร์วอร์เกมในโลกเนี่ยมีมากมาย
แต่สาเหตุที่ Warhammer เนี่ยมันเป็นอันดับหนึ่งของโลกมาตลอด40 ปีตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันเลยเนี่ยก็เพราะว่าลอของมันเนื้อเรื่องของมันเซตติ้งของมันเป็นหนึ่งในเซตติ้งไซไฟที่คนรู้จักที่สุดในโลกเนี่ยตั้งแต่วันแรกที่เขาก่อตั้งบริษัทขึ้นมาจนถึงวันนี้เนี่ย40 ปีเนี่ยเขาเขียนนิยายให้เซตติ้งมาโดยตลอดเลยเพราะฉะนั้นทุกโมเดลที่คุณเห็นที่อยู่บนโต๊ะเนี่ยมีเป็นพันตัวเนี่ยทุกหัวทุกแขนทุกขาทุกปืนทุกธงทุกหน้าทุกอย่างทุกอนูของมันเลยเนี่ยมีเนื้อเรื่องหมดเลยคุณอ่านทั้งปีทั้งชาติไปตลอดผมเล่ามา7 ปียังไม่ได้จบเลยยังไม่สามารถหยุดเล่าได้ก็คือยิ่งขุดยิ่งเจอยิ่งสนุกยิ่งเล่าอะไรเงี้ยครับแล้วจะอ่านยังไงหมดไม่ต้องหมดแต่นั่นคือเสน่ห์ของมันสมมุติว่าคุณเป็นแฟนของ Blood Angels คุณชอบ Primarch Sanguinius มากคุณไปศึกษาของคุณมาผมลูก Limenrus ผมก็ศึกษาของผมมาแล้วเราก็มาขิงใส่กัน ที่นี่คือ Legendary War Game ครับเป็นที่เก็บสะสมเกมในตำนานทั้งหลายเป็น Hobby Center เป็น Tabletop Hub เป็นสถานที่รวมคนที่รักสิ่งต่างๆเหล่านี้เข้ามาอยู่ที่เดียวกันเมื่อคุณก้าวเข้ามาคุณก็จะเจอสนามหญ้าก่อน เพราะว่าที่ Legendary War Game เนี่ยเป็น Recreation Center เป็นเซ็นเตอร์ที่ใหญ่มากนะครับโดยที่มี Legendary War Game เนี่ยอยู่ตรงกลางใน Legendary War Game เนี่ยพอคุณเปิดเข้ามาว้ามคุณก็จะเจอโมเดลจำนวนมากเป็นพันกล่องเลยนะครับอุปกรณ์เพ้นสีอุปกรณ์ทำโมเดลซิตาเดลนะครับสเกล75หนังสือเทปท็อป RPG ลูกเต๋าอะไรก็ตามที่เป็นฮ็อบบี้คุณจะมาเจอที่นี่มีสถานที่ให้เล่นฟรีนะครับมีโต๊ะเล็กโต๊ะใหญ่สนามรบจำลองมีโต๊ะให้มานั่งประกอบและเพ้นสีฟรีเราไม่มีเก็บค่าชั่วโมงเล่นฟรีเลยคุณมาสนุกให้เต็มที่เลยเรามีกาแฟไดโน่คอฟฟี่เรามีอาหารเครื่องดื่มเรามีบุฟเฟ่อาหารเสิร์ฟให้3เวลาเรามีมุมให้นอนเรามีมุมให้อาบน้ำเปลี่ยนชุดด้วยเรามีนวดด้วยแล้วก็มีหมู่บ้านยุคกลางอยู่ข้างๆนะครับที่เขาจะมารวมกันฟันดาบยิงธนูใส่ชุดเกราะเวลาคนเข้ามาเนี่ยเขามาแล้วเขามานั่งแบบยาวๆใช้เวลาอยู่ในโลกของฮอบบี้ที่เขารักที่เขาชอบบางทีข้ามวันข้ามคืนเลยก็มีเราเปิด 10 โมงเช้าแต่ไม่ปิดถ้าคุณไม่กลับมีบางคนไม่ได้กลับบ้านมาหลายวันทึนราคาเนี่ยถ้าแค่อยากจะเริ่มลองหลัก1,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาทเนี่ยก็ได้เอาไปลองแล้วนี่คือพร้อมสีพร้อมผู้กันแล้วนะมันจะมีเป็นแบบกล่องแบบฝึกหัดให้เลยให้เอา Space Marine หรืออะไรเงี้ยกลับไปเพ้นที่บ้านทีนี้ถ้าอยากจะเล่นเกมฟีลแบบมีกองทัพแบบมีคุณมีทหารราบมีหัวหน้ามีพอมปืนอะไรเงี้ยจะประมาณ 5,000 กว่าบาทก็คือได้กล่อง Combat Patrol เนี่ย1 กล่องมาปุ๊บเป็นอย่างนี้เลย1พ่วงแล้วก็เล่นกับเพื่อนได้เลยครับทีนี้พอคุณเล่นเสร็จปุ๊บด้วยความที่โมเดลมันเยอะมากเนี่ยอย่าง Space Marine มี200 กว่ายูนิตอย่างเงี้ยคุณก็ค่อยเลือกว่าคุณอยากได้อะไรเพิ่มการเล่น Warhammer เนี่ยมันไม่จำเป็นที่ต้องอัดตู้มหลักหมื่นเลยก็ได้อย่างที่ผมบอกเนี่ยถ้าแค่อยากลองเล่นทหารราบสักกล่องไหม 2,000 ต้นๆคุณไปเสพให้เต็มที่เลยแล้วคุณถามตัวเองที่ว่าชอบไหมปรากฏชอบมากอยากจัดเพิ่มจะจัดอะไรต่อเอาหัวหน้าสักตัวไหมใช่ไหมเอารถถังสักคันไหมค่อยๆสะสมค่อยๆประกอบยังไม่ต้องซื้อก็ได้เล่นเพราะว่าทั้งหมดที่คุณเห็นตรงหน้านี้คือกองทัพเดโมให้ลูกค้าได้ลองเล่นครับแพงที่สุดเหรอถ้าโมเดลที่ยิ่งใหญ่อลังการที่สุดของ Legendary War Game ตอนนี้หรือว่าในจักรวาลของ Warhammer 40K ตอนนี้ก็คือ Warlord Titan ครับ Warlord Titan เนี่ยเป็นโมเดลเรซินสูงประมาณนี้คุณลองนึกภาพว่าตัวมันใหญ่เท่านี้เป็นสเกลที่เล่นได้จริงบนสนามรบตัวหนึ่งตกหลักแสนยังไม่ประกอบเลยนะแฮนด์เพนท์โดยอาจารย์โออิชิแห่งโออิชิสตูดิโอครับเล่าเรื่องราวของ Warhammer 40K บนตัวของ Warlord Titan เนี่ยคุณจะได้เห็นจักรพรรดิคุณจะได้เห็นการท่องอวกาศอยู่บนตัวหุ่นเลยคุณจะได้เห็นสัญลักษณ์ของ Imperium ก็คือจักรวรรดิที่ Emperor สร้างขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันดับแรกเลยก็คือมันให้เพื่อนเราเยอะมากผมกล้าพูดเลยว่าผมมีเพื่อนใหม่เป็นหลายพันคนหรืออาจจะถึงหมื่นคนเลยเพราะ Warhammer ตรงนี้ผมเป็นคน IT ผมทำงานกับหน้าจอผมแบบกึกทั้งวันเลยเสร็จปุ๊บพอเราเลิกงานปุ๊บเราได้มาเห็นอย่างเงี้ยมันเหมือนกับแบบเราได้มาเจอเพื่อนๆเป็นไงบ้างพี่โยอะไรเงี้ยแล้วก็นั่งกินข้าวดื่มเบียร์เล่นเกมแยกย้ายแล้วก็มาเจอกันใหม่มันเป็นความรู้สึกมันเป็นคอมมูนิตี้ที่ดีมันเป็นคอมมูนิตี้ที่อยู่แล้วมีความสุขเรามีสิ่งที่เรารักเหมือนกันเรามีภาษาที่เราพูดเหมือนกันเหมือนอย่างที่ผมอธิบายเมื่อก่อนหน้านี้ว่าเจอหน้ากันปุ๊บถามทับเล่นเลยได้เพื่อนทันทีเลยเมื่อสัก20 กว่าปีที่แล้วเนี่ยเล่นกันในห้องเนี่ยมี5 คนนี่ถือว่าเยอะมากเลยนะเพราะคุณนึกภาพว่า1 กองทัพมันหลายหมื่นบาท
ใช่ไหมแล้วไม่มีตัวแทนจำหน่ายต้องนำเข้ามาเองแบบอย่างยากลำบากอย่างเงี้ยแต่ทุกวันเนี้ยคือมีโต๊ะระดับนี้ให้เห็นแล้วมีคนมาเล่น Warhammer กันทุกอาทิตย์ทุกๆวันมันเป็นความภาคภูมิใจที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยดันวงการขึ้นมาครับมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ที่ยิ่งใหญ่มากแล้วก็ทำกันมาหลายปีมากแล้วมันก็คงจะอยู่อย่างนี้ตลอดไปครับ